เราอาจจะคุ้นเคยนะครับว่ามะเร็งตับมะเร็งปอดมะเร็งเต้านมหรือมะเร็งลำไส้เนื่องจากว่ามีเป็นเนื้อเยื่อที่เป็นอวัยวะที่มันชัดเจนแต่กระดูกเองเนี่ยหลายท่านอาจจะสงสัยว่ากระดูกเป็นมะเร็งได้ด้วยหรอซึ่งในทางทฤษฎีแล้วเนี่ยที่ไหนที่มีเซลล์หรือมีเนื้อเยื่อก็สามารถที่จะเกิดเป็นมะเร็งได้ทั้งหมดกระดูกเองเนี่ยมันก็เป็นเนื้อเยื่อชนิดหนึ่งที่มันมีโครงของแคลเซียมและมีเซลล์อยู่ข้างในเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่มีเนื้อเยื่อหรือมีชีวิตหรือมีเซลล์เนี่ยก็สามารถที่จะพัฒนาให้เกิดเป็นมะเร็งได้ประเภทของมะเร็งกระดูกแบ่งได้ใหญ่ๆเป็น2ประเภทครับคือมะเร็งกระดูกปฐมภูมิและมะเร็งกระดูกทุติยภูมิตัวมะเร็งกระดูกปฐมภูมิคือมะเร็งกระดูกที่เกิดจากเนื้อเยื่อของตัวกระดูกเองไม่ได้มีการแพร่กระจายมาจากที่อื่นในขณะที่มะเร็งกระดูกทุติยภูมิคือมะเร็งที่เกิดจากอวัยวะอื่นและมีการแพร่กระจายมาอยู่ที่กระดูกบริเวณนั้นๆเรามีความจำเป็นที่ต้องแยกประเภทของมะเร็งเนื่องจากมะเร็งทั้ง2ชนิดเนี่ยปฐมภูมิและทุติยภูมิเนี่ยมีพยากรณ์โรคที่แตกต่างกันมีอาการแสดงที่แตกต่างกันแล้วก็มีการรักษาที่แตกต่างกันเพราะฉะนั้นเนี่ยมันถึงมีความจำเป็นที่ต้องแยกประเภทออกจากกันโดยทั่วไปมะเร็งกระดูกปฐมภูมิเนี่ยเป็นโรคที่พบได้ค่อนข้างยากแต่ความสำคัญของมันก็คือมันเป็นโรคที่พบในกลุ่มประชากรอายุน้อยพูดง่ายๆคือพบในกลุ่มเด็กวัยรุ่นแล้วก็กลุ่มผู้ใหญ่ตอนต้นที่เริ่มการทำงานอีกกลุ่มหนึ่งคือเราเรียกว่ากลุ่มคนไข้มะเร็งทุติยภูมิในกลุ่มนี้เนี่ยเราจะพบในกลุ่มคนไข้ที่อายุมากกว่าก็คือเป็นวัยกลางคนขึ้นไปอาจจะมีประวัติว่าเป็นโรคมะเร็งมาก่อนแล้วอยู่ดีเราก็พบว่ามันไปเกิดขึ้นที่กระดูกสาเหตุที่มะเร็งทุติยภูมิมักจะมีการแพร่กระจายไปที่กระดูกเป็นเพราะว่ากระดูกเนี่ยเป็นอวัยวะที่มีเลือดไปเลี้ยงที่ค่อนข้างเยอะและมีกลไกการป้องกันตัวที่ไม่ค่อยดีนักเมื่อเทียบกับอวัยวะอื่นเพราะฉะนั้นเนี่ย1 ใน 3อวัยวะที่มีการแพร่กระจายของมะเร็งชนิดต่างๆไปมากที่สุดเนี่ยก็คือปอดตับและก็กระดูกตามลำดับดังนี้ครับอาการแสดงหรือว่าอาการที่เป็นอาการแรกๆที่จะนำคนไข้มาสู่เราเนี่ยเป็นอาการที่ไม่เฉพาะเจาะจงเลยนั่นก็คืออาการปวดแน่นอนครับว่าทุกคนต้องเคยสัมผัสกับอาการปวดมาแล้วไม่มากก็น้อยไม่ว่าจะเป็นปวดหลังปวดเอวปวดกล้ามเนื้อปวดกระดูกปวดจากการทำงานแต่มันจะมีกลุ่มสัญญาณอยู่กลุ่มหนึ่งที่คอยที่จะช่วยบอกเราว่ากลุ่มสัญญาณนี้เป็นสัญญาณที่เกิดจากโรคที่มันร้ายแรงหรือบางครั้งที่เราเรียกสัญญาณกลุ่มเหล่านี้เนี่ยว่า red flag sign red flag sign หรือสัญญาณอันตรายเหล่านี้นะครับก็จะประกอบไปด้วย 1. มีอาการปวดที่เป็นมากแล้วก็มากขึ้นเรื่อยๆแม้ว่าจะกินยาแก้ปวดแล้วก็ไม่ดีขึ้น 2. อาการปวดที่เป็นมากขึ้นแม้ว่าจะอยู่เฉยๆหรือไม่มีการขยับในบริเวณที่ปวดเลย 3. อาการปวดที่รบกวนการนอนเช่นเรานอนหลับอยู่แล้วอยู่ดีเราสะดุ้งตื่นขึ้นมาเพราะอาการปวด 4. อาการปวดที่เกิดขึ้นซ้ำๆที่จุดเดียวกัน 5. อาการปวดที่เกิดขึ้นในเด็กและวัยรุ่นโดยที่ไม่พบว่ามีสาเหตุที่ชัดเจนเช่นไม่มีการใช้งานที่มากเกินไปไม่มีการกระแทกหรือไม่มีอุบัติเหตุ 6. อาการปวดที่เกิดขึ้นร่วมกับอาการบวมหรือคำได้ก้อนบริเวณที่มีอาการปวด 7. อาการปวดที่มาพร้อมกับไข้เบื่ออาหารน้ำหนักลด 8. อาการปวดในผู้ป่วยที่เคยมีประวัติว่าเป็นมะเร็งมาก่อนและ 9. อาการปวดที่แม้ว่าจะทราบสาเหตุเช่นใช้งานหนักได้รับบาดเจ็บได้รับอุบัติเหตุแต่อาการปวดที่เกิดขึ้นมีความรุนแรงมากกว่าที่ควรจะเป็นสัญญาณเตือนเหล่านี้เรารวบรวมมาจากผู้ป่วยที่มีประวัติเคยเป็นโรคมะเร็งกระดูกเพราะฉะนั้นถ้าท่านใดมีอาการเหล่านี้ก็อย่านิ่งนอนใจนะครับแม้ว่าจะมีอาการเพียงข้อเดียวก็ควรรีบมาพบแพทย์การรักษามะเร็งกระดูกปฐมภูมินะครับประกอบไปด้วยการรักษาโดยการผ่าตัดและการให้ยาเคมีบำบัดถ้าเป็นเมื่อสักประมาณ 30-40 ปีก่อนเนี่ยแน่นอนว่าการผ่าตัดที่ว่าคงเป็นแค่การตัดแขนหรือการตัดขาแต่ด้วยการพัฒนาการด้วยวิทยาการหลายๆอย่างทางการแพทย์เนี่ยทำให้ปัจจุบันเราสามารถมีโอกาสที่จะผ่าตัดรักษาแขนขาคนไข้ได้มากขึ้นแทนที่เราจะตัดทั้งแขนหรือทั้งอวัยวะออกไปเลยเราตัดเพียงแค่กระดูกส่วนที่เป็นมะเร็งแล้วก็ใช้อวัยวะเทียมหรือกระดูกที่คนไข้บริจาคหรือว่ากระดูกของตัวคนไข้คนนั้นเองนั่นแหละเอาออกไปฆ่าตัวมะเร็งทิ้งแล้วก็เอากลับมาใส่ใหม่และทั้งหมดนี้เนี่ยก็จะทำให้คนไข้สามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ใกล้เคียงปกติมากที่สุดและมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นครับมะเร็งกระดูกไม่ใช่โรคที่พบได้บ่อยนะครับแต่ว่าสามารถที่จะเกิดขึ้นได้อาการปวดที่พบในโรคมะเร็งกระดูกเนี่ยจะแตกต่างจากอาการปวดที่เราพบในอาการปวดทั่วๆไปดังนั้นถ้าท่านใดมีอาการปวดร่วมกับสัญญาณอันตรายที่เราได้กล่าวไว้ข้างต้นให้รีบมาพบแพทย์นะครับ